ละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดในอัมสเตอร์ดัมนี่แหละค่ะคือประเทศที่มาบอกว่าต้องแวะมาที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆประเทศเดี๋ยวตามแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอัมสเตอร์ดัมนะคะตอนนี้อยู่อัมสเตอร์ดัมแล้วก็แน่นอนวันนี้วันศุกร์นะคะเราก็ต้องอยากละหมาดวันศุกร์แล้วก็อยากรู้ว่าที่นี่มีมัสยิดหรือเปล่าข้างหลังนุมาเนี่ยเดินไม่กี่ก้าวถึงมัสยิดแล้วค่ะชื่อมัสยิดเฟสมอสกีนะคะแล้วก็แหล่งตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารอิสลามด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ยูซุปจะเข้าไปละหมาดเดี๋ยวให้ยูซุปพาไปว่าข้างในมัสยิดเป็นยังไงแล้วก็มุสลิมในอัมสเตอร์ดัมเยอะแค่ไหนไปดูกันแล้วเราก็มาถึงมัสยิดที่เราจะมาละหมาดวันศุกร์กันแล้วนะครับชื่อมัสยิดเฟสมอสกีนะครับเดี๋ยวเราข้ามถนนเข้าไปดูในมัสยิดกันโบกไม่ทันสำหรับมัสยิดฟาติมอสกีนะครับตั้งอยู่ในใจกลางเมืองอัมสเตอร์ดัมเลยนะครับผมเป็นมัสยิดตุรกีนะครับที่มีความพิเศษตรงที่ตั้งอยู่ในโบสถ์แคทอลิกเก่าที่ออกแบบโดยสถาปนิกที่ชื่อว่าเฮนริกวิลเลียมโวลค์นะครับโดยก่อนที่จะมาเป็นมัสยิดเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เคยเป็นร้านขายพรมแล้วก็เป็นร้านขายเครื่องดนตรีมาก่อนด้วยนะครับผมเมื่อเปลี่ยนเป็นมัสยิดนะครับปูนขาวบนผนังก็ถูกทาใหม่เพื่อเปิดเผยให้เห็นถึงอิฐเปลือยดั้งเดิมนะครับแล้วก็มีเพดานหลุมที่ถูกถอดมานะครับเพื่อให้เห็นลวดลายอันซับซ้อนของส่วนโค้งแล้วก็กระจกที่มีสีสันที่สดใสสวยงามนั่นเองนะครับผมมัสยิดแห่งนี้นะครับจึงเป็นเหมือนการผสมผสานนะครับระหว่างวัฒนธรรมตะวันออกแล้วก็วัฒนธรรมตะวันตกได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมาละหมาดที่มัสยิดนี้นะครับใครที่มาถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วนะครับก็สามารถที่จะเซิร์ชคำว่าฟาติมอสกีนะครับก็สามารถที่จะมายังมัสยิดแห่งนี้ได้นะครับผมละหมาดเสร็จแล้วหิวไหมเธอหิวมากต้องบอกว่าเราต้องกินอาหารฮาลาลเท่านั้นและใกล้ๆมัสยิดก็จะมีอาหารฮาลาลนะคะน่าจะเป็นอาหารตุรกีนะคะไปเราไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอาหารอะไรบ้างนะคะเลยเข้ามาก็คืออุ่นมากเลยนะจากที่ข้างนอกอากาศประมาณสัก10 องศานะคะเข้ามาก็จะอุ่นๆแบบนี้เลยนะคะก็จะมีอาหารแบบตุรกีนะคะน้องมาก็สั่งไปแล้วนะเมื่อกี้สั่งไปเอาเป็นมิกซ์กิลนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้อะไรนะเธอนี่ชอร์มานะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูอร่อยไหมแล้วก็รสชาติเป็นยังไงน้องๆเด็กๆลูกมา2 คนจะกินได้หรือเปล่า